1 2 3สวัสดีค่ะซีซ่าไอฝนแฮปปี้ชาแนลไม่ออกไปน้องเสือวันนี้เราจะมาเล่นละครเรื่องละครสั้นนะเป็นละครสั้นเรื่องหมูยิ้มหมูแย้มไม่พูดโกหกนะคะไปชมกันเลยไปชมมากันแล้วกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วแม่บอกว่าลูกวันนี้แม่จะไปตลาดนะให้ลูกเฝ้าบ้านอยู่นี่นะอย่าแอบกินซีเรียลของแม่นะไปก่อนนะค่ะนี่หนูแย้มฉันอยากกินซีเรียลจังเลยอยากนะนี่ไงซีเรียลมีเยอะแยะมากค่ะแม่ต้องให้ฉันกินแน่นอนแม่ยังไม่กลับมามีซีเรียลและอร่อยสุดละเดี๋ยวแม่รู้เอาหัวมากแม่จะมาแล้วไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวนะซีเรียลหมดแล้วเนี่ยหมดถึงใครมาแอบกินเนี่ยใครนะช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ปู่ยิ้มมานี่แม่จะให้ลูกฟันลูกโป่งใบนี้ไหมอย่าทำมันแตกนะแล้วก็อย่าเล่นมันค่ะแม่จะวางไว้นี่นะค่ะทำยังไงดีเอาปากกาไปทำให้กลายเป็นสีฟ้าดีกว่านี่คือปากกาทำให้สีฟ้าเว้ยว้าวแตกเลยเหลือแต่แบบนี้แล้วสิหนูแย้มหนูยิ้มจ๋าเดี๋ยวไปสิแม่บอกว่าเกือบแตกเลยนะเนี่ยลูกอีกต่อไปเนี่ยแม่จะไปแม่บอกว่าแม่จะไปเข้าห้องน้ำนะให้ลูกเฝ้าบ้านนะดูน้องให้ดีอย่าให้น้องร้องไห้นะแล้วอย่าให้น้องกินชักบอลนะน้องกินชักบอลจะหมดแล้วเหลือ3 เม็ดพี่ซ่าน้องกินจะหมดแล้วแย่งก็ไม่ได้หมูแก้มเอามานี่เอามาแม่บอกว่าแม่ไม่ให้กินไม่ใช่เหรอหนูก็ไม่ได้กินไม่ใช่เหรอหมูยิ้มหมูแย้มมานี่แม่เรียกหนูเนี่ยหมูแย้มนี่ดูแม่ลูกกินซีเรียลของแม่หมดใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแล้วลูกทำลูกโป่งแม่แตกใช่ไหมไม่ใช่ค่ะแล้วหมูแย้มอย่าทำหนูแย้มเป็นคนทำทุกอย่างค่ะแล้วทำไมตอนที่แม่มาทำไมลูกไปเข้าห้องน้ำหลบซ่อนอะไรแม่ตาค่ะปวดเยี่ยวอะไรก็ปวดอ้าวได้เวลาไปเข้านอนแล้วค่ะนี่ฉันแอบเอาซีเรียลไปกินแล้วให้ที่นอนดีกว่าไม่หนูก็ทำนั่งไม่ถูกแล้วทั้งสองก็ไปนอนส่วนหมูแย้มก็ไปเล่นหมูยิ้มก็ไปนอนแล้วนางฟ้าเห็นว่าหมูยิ้มทำผิดไม่ยอมรับก็เลยนางฟ้าก็เลยสั่งให้เจ้าแคะไปทำให้จมูกของหมูแย้มยาวขึ้นเรื่อยๆยังครับอะไรน่ะจมูกเขาไม่สวยเลยทำไมจมูกฉันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ผ่านเราใส่แล้วค่ะทำยังไงดีถ้าฉันทำลูกโกหกแม่ใช่ไหมจมูกลูกถึงยาวน่ะใช่ค่ะหนูเป็นคนแต่หนูไม่ได้กินช็อกบอลนะคะแต่น้องเขาเป็นเด็กนางฟ้าก็เลยไม่ลงโทษนะสิเฮ้
ซะนางฟ้าเขาจะลงโทษนางฟ้าเขาจะอภัยให้อภัยให้แล้วเมื่อนางฟ้าเห็นว่าหมูยิ้มสารภาพกับแม่ว่าตัวเองเป็นคนทำน้องไม่ได้ทำนางฟ้าก็เลยบอกคนแคะให้ทำให้จมูกเธอกลับสวยงามเหมือนเดิมว้าวจมูกฉันเป็นเหมือนเดิมแล้วดีใจจังเป็นยังไงบ้างคะสนุกบ้างไหมนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการโกหกไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเด็กนะคะค่ะบ๊ายบายแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้ว